โยสวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วนะ เจอกันบ่อยแบบนี้ต้องกดติดตามสิครับช่องดีๆแบบนี้ทำไมไม่กดติดตามแล้วกดสิขอเถอะกดเถอะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครเจ้า Trap Master หรือว่าปรมาจารย์กับดักนะฮะซึ่งในตัวของ Trap Master เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่38 บาทแบบไม่ใช่ในเกมนะเป็น38 บาทในชีวิตจริงนะที่คุณต้องเสียตังค์ซื้อสแตทก็มีเลือดอยู่6มีเกราะอยู่6พลังงาน220ในส่วนอาวุธของเจ้า Trap Master เนี่ยจะเป็นปืนตะขอนะครับถ้าเราใช้ปืนเนี่ยถ้าไปตีโดนมอนสเตอร์เนี่ยมันจะทำการดึงมอนสเตอร์เข้ามาเราใกล้ตัวถ้าเราเปลี่ยนโหมดเป็นอีกโหมดหนึ่งปืนตะขอเนี่ยจะทำการดึงเราไปหาจุดนั้นที่เรายิงนะอย่างเช่นเรายิงไปหามอนสเตอร์เราก็จะถูกดึงไปหามอนสเตอร์อะไรประมาณนั้นนะสำหรับปติดตัวของเจ้า Trap Master เนี่ยจะมีโอกาส 50-50% ที่จะมีโอกาสทำให้มอนระเบิดนั่นเองสกิลที่1เนี่ยเจ้า Trap Master จะโยนระเบิดหลายๆลูกไปรอบๆตัวและศัตรูใดๆที่สัมผัสกับระเบิดจะติดอยู่กับระเบิดนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งและถ้าเรากดสกิลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นการจุดระเบิดทีละลูกได้ตลอดเวลาระเบิดที่ไม่ได้ถูกใช้เนี่ยก็จะระเบิดเมื่อสกิลมันหมดเวลาส่วนเจ้าสกิลเนี่ยเป็นสกิลที่คนส่วนใหญ่เขามองข้ามกันนะเพราะว่าเป็นสกิลที่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นผมก็ไม่ห้ามก็ถ้าอยากเล่นก็เอาบัฟ2บัฟนี้ไปช่วยแล้วกันนะสกิลที่2นะครับใช้เพชร 9,999 เม็ดเพื่อปลดล็อกสกินนี้นะเกมนี้จะเรียกค่าเงินเป็นเพชรนะซึ่งเจ้าแถบมาสเตอร์เนี่ยจะเสกตุ๊กตาขึ้นมาและตัวเขาเนี่ยจะทำการล่องหนนะซึ่งเจ้าตุ๊กตาเนี่ยมันจะดึงศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาหาตัวเองและจะระเบิดเมื่อหมดพลังงานหลังจากแค่สกิลนี้นะครับเจ้า Trap Master เนี่ยจะอยู่ในสถานะล่องหนและเจ้าศัตรูหรือพวกมอนเนี่ยมันจะตีไม่เข้านะเป็นคล้ายๆกับไอ้ Interdimension Traveler ที่ผมเคยรีวิวไปนะแต่ว่าจะอยู่ได้แค่3 วินาทีเท่านั้นสำหรับสกิลนี้นะครับผมคิดว่าเป็นสกิลที่ดีเลยนะเพราะว่าไม่ใช่แค่ดึงศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะมันจะระเบิดตอนที่มันหายไปตอนที่มันหมดพลังงานเอาไปสู้กับบอสอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้นะผมบอกเลยนะว่าสกิลนี้มันค่อนข้างดีกว่าสกิล1ได้ซ้ำเพราะฉะนั้นก็มองข้ามสกิล1แล้วมาเล่นสกิล2จะดีกว่าโอเคพูดถึงสกิลสุดท้ายนะครับซึ่งสกิลนี้คุณต้องเสียตังค์นะเผื่อแบบสำหรับคนอยากจะซื้อสกิลนี้มาเล่นนะผมจะอธิบายให้ฟังซึ่งเจ้าแท็บบัสเตอร์เนี่ยจะทำการโยนหมวกนะครับจากนั้นเนี่ยเจ้าฝูงนกพิราบอะไรก็ตามเนี่ยมันจะออกมาจากหมวกก็คือเหมือนนักมายากลนั่นแหละที่แบบเสกนกออกมาจากหมวกทั้งที่ในหมวกไม่มีอะไรซึ่งสร้างความเสียหายมหาศาลนกพิราบบางตัวเนี่ยจะวินรอบตัวแท็บมาสเตอร์แล้วก็จะโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงและป้องกันกระสุนที่พุ่งเข้ามาถ้าหากกดปุ่มสกิลค้างไว้เนี่ยจะสั่งให้นกพิราบเนี่ยโจมตีศัตรูและถ้าหากปล่อยปุ่มเนี่ยก็จะเป็นการสั่งให้พวกนกพิราบเนี่ยมันบินวนกลับมาซึ่งสกิลนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบรู้สึกเบื่อสกิล2ก็สามารถใช้สกิลนี้ได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าสกิล2เนี่ยน่าจะดีสุดแล้วและถ้าใครอยากเล่นก็เอาบัฟ2นี้ไปเล่นนะสำหรับ Trap Master อย่างที่ผมบอกนะว่าสกิล2เนี้ยน่าจะดีกว่าสกิล1แล้วก็สกิล3นะเพราะว่ามันไม่ต้องเสียตังค์ในชีวิตจริงไม่ต้องจ่ายตังค์ไปซื้อเหมือนสกิล3แล้วก็มันมีประสิทธิภาพมากกว่าสกิล1ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นตัวนี้นะก็แนะนำสกิล2ให้เราไปเล่นนะคลิปนี้ก็สั้นอีกแล้วนะเพราะผมอธิบายง่ายๆไงอธิบายให้เข้าใจง่ายเผื่อแบบคนที่แบบกำลังเลือกตัวละครกำลังเล่นตัวละครนี้อยู่แล้วแบบไม่รู้ว่าสกิลอะไรมันทำอะไรได้เนี่ยผมก็มาอธิบายให้แล้วนะจริงผมไม่ค่อยอยากพูดแบบละเอียดเท่าไหร่นะผมอยากจะโฟกัสไปที่การเล่นของมันมากกว่าถ้าจะให้แบบวิเคราะห์แบบอีก10 วินาทีเจ้านี่มันจะสกิลหายคูลดาวน์แล้วอะไรเงี้ยมันว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็เลยแบบพูดอธิบายสกิลของมันให้เข้าใจเฉยๆว่าไอ้สกิลนี่มันทำอะไรได้นะถ้าให้แบบคำนวณแบบถ้าเราแบบวางตรงนั้นวางตัวนู้นมอนเตอร์ก็จะตายมอนเตอร์ก็จะรวมกันอะไรแบบนั้นมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็ขออธิบายแบบให้ทุกคนเข้าใจละกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย